จะขอเป็นคลิปที่แบบมีสาระบ้างได้ไหมสามารถแฝงอยู่ในร่างกายเราได้นาน 5-10 ปีโดยที่ไม่แสดงอาการใดๆยอดฮิตของผู้หญิงไทยตอนไหนน่ากลัวสุดรู้ป่ะเนี่ยตอนรอ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะจะบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยจะขอเป็นคลิปที่แบบมีสาระบ้างได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาคือมีอยู่สาระเดียวก็คือสาระรูปที่สวยงามเล่นอะไรวะอ่ะเอางี้คือมายเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักสุขภาพประมาณนึงแล้วมายก็เป็นคนที่ตรวจสุขภาพเนี่ยประจำปีทุกๆปีเลยนะคะบางทีแบบตรวจปีละ2 รอบก็มีด้วยเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างกลัวถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคอะไรเงี้ยคือกลัวจะแบบรักษาไม่ทันแต่ก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งนะที่แบบไม่กล้าไปตรวจอย่างพี่นิกกี้เพราะมายเคยแบบถามพี่นิกกี้ว่าพี่นิกกี้เคยแบบพูดถึงเรื่องตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยเคยไปตรวจสุขภาพบ้างเปล่าพี่นิกกี้บอกว่าไม่กล้าไปตรวจนี่พูดติดตามกับนิกกี้เลยนะพี่ไม่กล้าไปตรวจหรอกกลัวตรวจแล้วเจอแต่จริงๆอยากบอกทุกคนไว้นะคะว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็สำคัญมากๆนะคะแต่ว่ามายไปเจอข้อมูลอันนึงมาซึ่งถึงก็ต้องจะมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังเลยนะคะเพื่อไว้เป็นความรู้นะคะกับทุกคนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยผิดก็เป็นได้นะคะนั่นก็คือเรื่องนี้เลยค่ะมะเร็งปากมดลูกอะไรอ่ะวันนี้จะมาอัดคลิปนะคะให้ความรู้นะคะกับทุกๆคนนะคะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งปากมดลูกนะคะ7 เรื่องที่ผู้หญิงต้องรู้เกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกมีสาระปะล่ะบอกแล้วว่าวันนี้มาแบบมีสาระมากๆนี่รู้เปล่าว่ามะเร็งปากมดลูกคืออะไรมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเกิดจากไวรัส HPV ใช่ซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ถ้าส่วนน้อยก็อาจจะติดต่อทางแบบการสัมผัสได้แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเจอเนี่ยก็จะอยู่ในวัยทำงานหรือว่าวัยรุ่นประมาณอายุ 20-30 ปีก็คืออายุพวกเราแล้วใช่แล้วก็มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่ฆ่าชีวิตสาวไทยเนี่ยเขาทำวิจัยมาแล้วว่าเป็นอันดับที่2รองจากมะเร็งเต้านมยอดฮิตของมะเร็งผู้หญิงไทยนะคะก็คือมะเร็งปากมดลูกซึ่งมันน่ากลัวมากเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกมันไม่ค่อยแสดงอาการแต่รู้ไหมว่าไม่ได้แสดงอาการแปลว่าไม่มีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยฝังอยู่ในร่างกายเราหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าสามารถแฝงอยู่ในร่างกายเราได้นาน 5-10 ปีโดยที่ไม่แสดงอาการใดๆคือพอมารู้ตัวอีกทีนึงแล้วก็คือแบบว่าเป็นระยะที่ทำการรักษาไม่ทันแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้อันนี้ร้ายแรงมาก HPV ผู้ชายก็ติดได้เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าผู้ชายติดได้แต่คืองงว่าผู้ชายไม่มีมดลูกติดยังไงผู้ชายไม่มีมดลูกแล้วไปเกิดมะเร็งที่ไหนเราได้รับเชื้อบริเวณไหนก็จะเกิดบริเวณนั้นเช่นอวัยวะเพศคือมันเป็นเชื้อไวรัสไงเพราะฉะนั้นมันก็ยังไงมันก็ติดได้ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องจะเป็นเฉพาะที่คนที่มีมดลูกแต่รู้ไหมคะว่ามะเร็งปากมดลูกหรือ HPV สามารถป้องกันได้ด้วยวิธีอะไรเราจะยังไม่บอกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะแต่ว่าขอกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกัน Let's go A few moments later ถึงแล้วค่ะนี่ละค่ะเป็นที่ที่เราจะมาป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะซึ่งจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากโรงพยาบาลที่นี่ก็คือโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะใช่ค่ะก็อยู่ที่สุขุมวิท 49 นะคะคือลำพังเรา2 คนเนี่ยอาจจะให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลอะไรบางทีแบบอาจจะไม่ครบหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่อาจจะยังผิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาฟังจากปากของคุณหมอเลยดีกว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะไปกันเลยค่ะตอนนี้เราก็กรอกประวัติอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันนะตอนนี้เรานั่งรอคุณหมออยู่ตื่นเต้นปะวันนี้คือเราต้องฉีดใช่ปะต้องฉีดหรือว่ามาปรึกษาเฉยๆไม่บอกหรือว่าจะมีการเจ็บตัวเกิดขึ้นโรงพยาบาลเรารู้สึกแบบใจเต้นตึกคุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งทั้งสองท่านค่ะก็จริงๆวันนี้อยากจะมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องแบบว่ามะเร็งปากมดลูกอะไรเงี้ยค่ะคือหนูศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วก็หาข้อมูลมาแล้วคืออยากจะมาแบบเมคชัวร์แล้วก็อยากจะมารู้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะบางทีหนูไม่รู้ว่าในเน็ตคือจะเชื่อถือได้100%หรือเปล่าก็เลยอยากจะมาฟังจากคุณหมอคือตอนนี้เนื่องจากมะเร็งปากมดลูกมันเป็นมะเร็งที่พบบ่อยแล้วก็ยังพบบ่อยอยู่ในผู้หญิงไทยเรานะเพราะฉะนั้นในช่วงหลังมานี้ก็มีการศึกษาเยอะแล้วล่ะเรื่องเกี่ยวกับว่าสาเหตุของการเกิดโรคนี้
ในที่สุดแล้วเราก็พบว่าเชื้อไวรัส HPV หรือว่าที่เรียกว่า Human Papilloma Virus เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยเกือบจะ 100% ของการเกิดมะเร็งปากมดลูกเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะดูแลการติดเชื้อ HPV ได้เนี่ยเราก็ไม่น่าที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกกันอีกต่อไปทีนี้ตัวเชื้อ HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสกลุ่มหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมีกว่า100สายพันธุ์ว่าสายพันธุ์ที่ติดต่อในมนุษย์ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งเนี่ยครับมีประมาณสัก15 สายพันธุ์ได้ซึ่งเขาก็จะเรียกเป็นเบอร์1 เบอร์2 เบอร์3เลยก็ว่ากันไปเชื้อพวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องว่าแล้วมันติดต่อทางด้านไหนทำไมมันมาถึงมาอยู่ที่ปากมดลูกเนื่องจากว่าเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ส่วนล่างของร่างกายเราเพราะฉะนั้นการติดต่อนี่เป็นการติดต่อในลักษณะที่เรียกว่าผิวหนังต่อผิวหนังสัมผัสกันดังนั้นแน่นอนการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสที่จะนำพาเชื้อดังนั้นถ้าเรามองอย่างนี้คือการมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องหลักที่จะเป็นการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายเชื้อไวรัสกลุ่มนี้นะครับก็ยังทำให้เกิดโรคมะเร็งในระบบข้างล่างนี่ได้ด้วยนะครับทั้งมะเร็งของช่องคลอดเองของอวัยวะภายนอกของผู้หญิงเพราะว่าเนื้อเยื่อบริเวณหูรูดทวารหนักเนี่ยมันก็มีลักษณะคล้ายกับปากมดลูกนะมันก็มีความแอคทีฟเป็นตัวบ่อยดังเชื้อไวรัสมันจะชอบทำให้เกิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในผู้ชายเองเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ชายที่เขารักร่วมเพศเนี่ยก็มีโอกาสเกิดโรคมะเร็งที่ทวารแล้วก็ที่อวัยวะเพศของผู้ชายเหมือนกันนี่อันนี้คือที่หนูอยากถามคุณหมอเหมือนกันว่าผู้ชายก็ติดได้ใช่ไหมคะถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็คือจะส่งผ่านไปผ่านมาแต่ที่ปัญหาของเชื้อตัวนี้ก็คือว่าเวลาติดต่อครับหรือสัมผัสเชื้อเนี่ยมันไม่มีอาการไม่มีถ้าเราไม่ได้ไปตรวจหรือไปรู้วิธีการป้องกันเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าตัวเชื้อเนี่ยมันเข้ามาอยู่กับเราแล้วเพราะหนูก็เคยอ่านเจอว่าเขาบอกว่าเชื้อไวรัสตัวนี้สามารถแฝงในร่างกายคนเราได้5 ถึง 10 ปีเลยกว่าจะออกอาการคือออกอาการมาปุ๊บบางทีก็รักษาไม่ทันแล้วบางทีก็ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอให้มีอาการไม่ได้แล้วเราจะป้องกันโรคในช่วงตรงนี้เป็นนาทีทองของพวกเราวิธีป้องกัน2 กลุ่ม 2 วิธีหลักๆวิธีแรกก็คือวิธีที่เราใช้กันมานานละตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำเลยว่า HPV เป็นต้นเหตุของมะเร็งปากมดลูกครับก็คือเราก็มาเช็คร่างกายประจำปีก็มีการตรวจภายในแล้วก็เก็บตัวอย่างเซลล์ที่ปากมดลูกไปตรวจที่เขาเรียกตรวจแปปสเมียร์นะครับตัวนี้คุณหมอที่เขาดูกล้องจุลทรรศน์นี่เขาก็จะไปขยายดูว่ามันมีเซลล์ที่ผิดปกติที่เราเก็บจากปากมดลูกไหมเพราะตรงนี้มันเป็นตัวที่เริ่มต้นภาวะติดเชื้อจากตรงนั้นหรือระยะก่อนเป็นมะเร็งซึ่งไม่มีอาการแล้วก็ดูด้วยตาเปล่าเลยคุณหมอที่ตรวจภายในก็มองไม่เห็นตรงนั้นก็จะเป็นการบอกมาแล้วว่าเฮ้ยถ้าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจริงเราก็จะรีบจัดการรักษาดูแลไปนะครับส่วนอีกชั้นหน้าหนึ่งก็คือเราก็มีวิธีป้องกันด้วยการผลิตเป็นวัคซีนขึ้นมานะครับตอนนี้มันก็มีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกก็เรียกว่าวัคซีน HPV ข้างช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยพอข้อมูลครบว่าในเด็กอายุต่ำกว่า15 ปีเนี่ยฉีดแค่2 เข็มก็พอส่วนข้อมูลในผู้ใหญ่ที่อายุเกิน15 ปีเนี่ยเขาก็ยังแนะนำให้ฉีด3 เข็มอยู่และเมื่อเอา2 อย่างมารวมกันระหว่างวัคซีนกับการตรวจภายในแล้วก็เช็คแปปสเมียร์เราก็น่าจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ 100%เพราะนั้นถ้าผู้หญิงไทยเราทุกคนได้มาเช็คแล้วก็ได้มาฉีดเนี่ยก็เชื่อว่าอีกไม่นานก็อาจจะไม่มีมะเร็งปากมดลูกที่ในโลกนี้แล้วด้วยซ้ำอย่างนี้มีวิธีต้องเตรียมตัวหรืออะไรก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนไหมคะจริงๆแล้ววัคซีนนี่มันมีสเกจดูลการฉีดที่3 เข็มใช่ไหมตอนนี้ถ้าเราพูดถึงอายุรุ่นพวกเรานะก็คือ0 2 6ก็คือครั้งที่1แล้วก็2 เดือนแล้วก็เดือนที่6ส่วนมากก็จะฉีดต้นแขนกันนะครับการเตรียมตัวก็เหมือนที่เราจะฉีดวัคซีนอื่นก็คือว่าเราให้ร่างกายช่วงนั้นเราแข็งแรงไม่ได้มีไข้ไม่ได้กำลังไม่สบายด้วยอะไรแล้วก็ไม่ต้องใกล้กับวัคซีนตัวอื่นว่าตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าอย่างโควิดไข้หวัดเนี่ยหนูอยากถามมากแนะนำกันว่าไข้หวัดกับโควิดเนี่ยควรจะห่างกันประมาณ4 สัปดาห์โอเคค่ะอันนี้จะได้เป็นแบบข้อมูลเอาไว้เพราะว่าช่วงนี้แบบเหมือนหนูก็แบบไปจองวัคซีนโควิดไว้แล้วรอว่าเมื่อไหร่แบบจะได้แล้วแต่ว่าวันนี้เรามาฉีด HPV ก่อนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอระยะเวลานิดนึงก็ไม่เป็นไรแล้วก็พอหาช่วงที่มันเดินได้เจ็บจะมีผลค่ะเคยฉีดวัคซีนมันเหมือนกับฉีดวัคซีนปวดแขนหนึ่งอาจจะปวดหรือบวมนิดหน่อยแดงๆบ้างจะมีไข้ต่างๆข้ามคืนไปแต่พอหลังจากวันนั้นไปก็ไม่บินหมอบอกว่าถ้าฉีดโบท็อกมาสบายมากอันเนี้ยชิวๆโบท็อกด้วยโหนอนมาเลยอันนั้นฉันไม่รู้สึกเลยโอเคค่ะได้ค่ะงั้นพร้อมแล้วถกแขนเสื้อรอเดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันค่ะก่อนหน้านี้ที่มีคอนเทนต์โรงพยาบาลที่เรามาตรวจอะที่มินเจอไตข้างเดียวอะจะมาอัปเดตนะคะก็ยังไม่ได้ไปตรวจเพิ่มเลย แต่ว่าไม่มีอาการผิดปกติอะไรยังใช้ชีวิตได้ปกติแต่แค่ระวังเรื่องกินเค็มมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่ามีไตข้างเดียวไตมันก็จะทำงานหนักถ้ามีโอกาสอะอยากจะไปตรวจแบบ CT สแกนให้ละเอียดอีกรอบนึงว่าแบบว่าเผื่อไตเรายัง ไปหลบอยู่ตรงไหนออกมาเถอะนะมึงกู
เคยไปหาหมอฟันเว้ยแล้วหมอฟันเขาใช้วิธีอะไรรู้ป่ะเขาใช้ที่สันนะในระหว่างที่ฉีดยาชาที่เหงือกมันเจ็บมากมันจำได้ใช่ปะหมออ่ะเขาใช้เหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าสั่นๆให้เราเปลี่ยนจุดโฟกัสอะแล้วไม่เจ็บเลยจริงๆไม่เจ็บเลย แล้วมันก็แบบอ้าวหมอฉีดเสร็จแล้วอะ คือเคยไปเจาะเลือดไอ้นี่เว้ยแบบ เจาะที่นิ้วอะ จุฬาวิชาการนะ ที่มันมีให้แบบว่าเอ้ยอยากเป็นหมอแล้วก็ไปแบบโอเพนเฮาส์เขาก็จะมีให้เจาะเลือดตรวจกรุ๊ปเลือดฟรีเว้ยเจาะปุ๊บยืนไม่ได้เลยอ่ะ นั่งแบบนั่งเงี้ยอยู่ตรงบันไดแล้วแบบไปก่อนเลยอุ้ย ตอนไหนน่ากลัวสุดรู้ป่ะเนี่ยตอนรอมันลุ้น คือถ้าฉีดปุ๊บมันก็จะแบบจบไปอะไรเงี้ยแต่เนี่ยรอมันก็จะแบบความเจ็บมันยังมาไม่ถึงเลย ขึ้นเขียงคนแรกอันนี้ออกกำลังกายได้ปกติใช่ไหมคะ อาจจะลดไปก่อนแล้วปวดไหล่ได้นะคะ 2-3 วันเลย พร้อมนะคะ พร้อมค่ะไอ้นี่มันแอบดูอยู่ ฉีดช้า นิดหน่อยตุกๆเรียบร้อยค่ะเร็วมากแป๊บเดียวมีมา ไม่เจ็บเลย ๆให้กำลังใจได้นะ เดี๋ยวให้บีบมือเขาบอกว่ามันจะปวดได้บริเวณที่ฉีด โอ้ my god ไม่แต่ไม่ได้ถนัดข้างซ้ายอยู่แล้วหรอกก็ฉีดข้างซ้ายแล้วให้บีบมือ ต้องบรรยายเยอะ โอเค วันนี้จะปวดนะ 2-3 วันแรกหลังฉีดนะคะ สามารถทานยาแก้ปวดได้โอเคพร้อมนะ อ่ะจะจับบ้านหรือพี่จะจิกตัวเองมาหนูขอแล้ว จะมาร้องเพลงให้ฟังปะ ไม่อยากแบบตัวนิ่งที่สุดเวลาฉีด ฉีดช้า โอ้ไม่เจ็บยังนี่คิดเป็นไงโอเคโอ้ยก็คิดยับหมดได้อยู่ที่แปลว่าได้ปะ นี่อยู่ที่เราไม่ได้ ขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะหลังฉีดวัคซีน ก็จริงๆมันฉีดเร็วมากแป๊บเดียว ใช่ฉีดไม่ถึงนาทีด้วย บอกเลยแบบปุ๊บเสร็จ ก็ตามนั้นนะคะคนก็อะไรนะ เอมิวเวลาตอนนี้ก็หมายนะคะอยากให้ทุกคนนะคะหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพเรากันมากๆนะคะ จริงๆอ่ะดูแลตัวเองตอนนี้นะคะดีกว่าแบบเราไปรู้อีกทีหนึ่งตอนที่แบบเรารักษาอะไรไม่ทันแล้ว ลงทุนวันนี้เพื่อการป้องกันในวันหน้า ไม่ต้องไปจ่ายแบบเป็นหลักล้านหรือว่ารู้สึกเสียใจภายหลังว่าแบบวันนี้เราน่าจะแบบป้องกันตัวเองให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแบบ ใช่ ต้องไปแก้ทีหลังเนาะ ใช่ค่ะ และยิ่งช่วงนี้เนี่ยนอกจากโควิดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบปัญหาสุขภาพอื่นๆที่เราก็ต้องใส่ใจเหมือนกันใช่ค่ะอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันเยอะๆแล้วก็รักใครอย่าลืมพามาฉีดวัคซีนกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย